สวัสดีครับผมดาบตำรวจเพชรยานินมุ่งงามภูวสิทธิ์นะครับหรือครูเพชรนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Black Diamond Cover นะครับเป็นศูนย์ฝึกการใช้เชือกทางยุทธวิธีและการใช้เชือกในการกู้ภัยต่างๆในส่วนที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับอย่างห้องเรียนนะครับหรืออาคารฝึกตรงนี้เป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับที่ทางเรามีขึ้นมานะครับก็จะเป็นห้องเรียนที่มีการเรียนทางทฤษฎีนะครับที่จะต้องเรียนรู้กันกับงานที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับการใช้อุปกรณ์พิเศษทุกสิ่งอย่างนะครับที่มีอยู่ตรงนี้ส่วนการปฏิบัติที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือสถานที่นะครับที่ใช้ฝึกใช้เทรนนิ่งในเรื่องของงานใช้เชือกนะครับแม้กระทั่งเรื่องของโลบเอ็กเซสเรื่องของเวิร์บแอปไฮหรือการปีนโครงสร้างนะครับหรืองานเลสคิวที่จะมีขึ้นในองค์กรของเรานะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่ตรงนี้ก็คือเรานะครับได้สร้างขึ้นมานะครับเพื่อตอบโจทย์งานที่เกิดขึ้นนะครับส่วนพื้นที่ข้างนอกนะครับเป็นสภาพป่าภูเขาหรือพื้นที่ต่างๆตรงนี้นะครับก็หลังจากที่เราฝึกนะครับในที่ตั้งเสร็จนะครับก็จะไปหาความชำนาญกับสถานที่จริงที่มันเกิดขึ้น Black Diamond Cover นะครับกับตัวผมเองได้รับการแต่งตั้งจากแคมป์อิตาลีนะครับให้เป็นศูนย์ฝึกที่มีมาตรฐานในงานการใช้เชือกทางทีม Outdoor Solution สนับสนุนอุปกรณ์พิเศษที่มีความเป็นมาตรฐานนะครับกับงานตรงนี้นะครับและในส่วนของวิทยากรของทีมครูฝึกนะครับเรามีทีมครูฝึกที่มีศักยภาพนะครับเฉพาะทางกับงานตรงนี้ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับท่านได้อย่างแน่นอนลานฝึกลานกิจกรรมตรงนี้นะครับด้านหลังเป็นสนามยิงปืนทราบระยะใช้ได้ทั้งปืนพกนะครับแล้วก็ปืนเล็กยาวสำหรับการฝึกรองรับหรือให้บริการสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับของรัฐและในส่วนของพ่อค้าประชาชนคนทั่วไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้เรามีครูฝึกที่มีศักยภาพความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการใช้อาวุธปืนคอยแนะนำเรื่องการใช้กฎความปลอดภัยเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับส่วนโซนด้านบนสำหรับฝึกเรื่องป่าภูเขาหรือ Mountain Rescue เป็นจุดลำเลียงหรือการใช้ทำจุดผูกทั้งกลางวันกลางคืนก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับสถานที่ฝึกแห่งนี้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือในลานกิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นสถานที่และเป็นพื้นที่รองรับสามารถจอดอากาศยานปีกหมุนหรือเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับในภารกิจที่เราฝึกร่วมหรือเราทำการฝึกหรือปฏิบัติงานจริงนะครับเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญชำนาญในงานที่เกิดขึ้นนะครับทั้งเรื่องของ Mountain Rescue นะครับหรือเรื่องของ Air Rescue ที่จะมีเข้ามานะครับสนับสนุนการฝึกได้ทั้งสาย Tactical นะครับสายยุทธวิธีและก็สายกู้ภัยนะครับที่จะเกิดขึ้นในศูนย์ฝึก Black Diamondเราเป็นครูฝึกในส่วนนี้นะครับในเรื่องของการกู้ภัยทำหลักสูตรฝึกไปหลายๆที่เสร็จแล้วในเรื่องของการฝึกที่มันค่อนข้างจะต้องเข้าไปในแต่ละองค์กรแต่ละพื้นที่นะครับก็คือยากคำว่ายากก็คือต้องขออนุญาตในเรื่องของสถานที่เรื่องมีการใช้เลยทำให้นะครับส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราน่าจะทำศูนย์ฝึกเองนะครับแล้วก็เอาหลายๆอย่างที่มีความโดดเด่นในตัวเองเข้ามาเพื่อจะเติมเต็มให้มันเกิดขึ้นทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะสร้างขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเสียดายนะครับเสียดายความรู้ในตัวเองที่มีอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราพยายามสร้างคนสร้างลูกศิษย์สร้างลูกหาหรือช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองในบางจุดที่เราพอมีศักยภาพที่จะทำได้ทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะทำงานหรือทำศูนย์ฝึกในจุดนี้ต่อไปนะครับ